วันนี้แพทก็จะมาสอนโฮมคุกกิ้งนะคะจะเป็นวิธีการทำอาหารง่ายๆในฉบับของแพรวันนี้นะคะคลิปเปิดตัวเราก็จะมาเสนอเมนูเกี๊ยวซ่าเราจะมาบอกว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างทำอย่างไรจับจีบยังไงทอดเกี๊ยวกันยังไงนี่คือเครื่องปรุงที่เราจะใช้กันในวันนี้อันดับหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งสำหรับแป้งเกี๊ยวซ่านะคะหมูสับ1 ปอนด์ค่ะต้นหอมกระหล่ำปลีพริกไทยน้ำมันงาขิงขูดผงกระเทียมค่ะถ้าใครไม่มีก็ใช้กระเทียมสดแป้งข้าวโพดซอยซอสโชยุญี่ปุ่นค่ะมิรินค่ะเพิ่มความหวานถ้าใครไม่มีก็แค่ใช้น้ำตาลทรายปกติได้อันนี้ความชอบส่วนตัวค่ะขอใส่ซีอิ๊วขาวไทยบ้านเราด้วยแล้วก็วันนี้จะใช้น้ำมันโอลิฟออยล์ในการทอดนะคะเป็นแบบสำหรับไทยฮีทค่ะพร้อมแล้วขั้นตอนแรกเริ่มเลยนะคะแล้วก็จะใส่หมูสับที่เรามีลงไป1 แพ็คสำหรับกระหล่ำปลีแพรจะเอามาซอยนะคะแพรใช้ประมาณเท่านี้ค่ะก็หั่นให้ชิ้นเล็กๆเลยค่ะสับเพิ่มอีกนิดนึงโอเคได้ทีแล้วค่ะมาถึงวิธีการปรุงค่ะเริ่มจากขิงนะคะก็บีบไปเลย2 ช้อนชาgarlic powder ก็กระทุ้งลงไปค่ะปุ๊บ1 2 3พอ อะไรตวงได้ก็จะตวงนะอะไรตวงไม่ได้ก็ตามวิจารณญาณนะคะน้ำมันงา2 ช้อนชาค่ะเราจะใส่มิรินนะคะเพิ่มความหวานถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำตาลปกติค่ะน้ำตาลทรายบ้านเราไม่ต้องไปซื้ออะไรที่ยุ่งยากมีอะไรในครัวก็ใช้ไปค่ะใส่ไป3 ช้อนชาค่ะโชยุอันนี้โชยุญี่ปุ่นนะคะ2 ช้อนชาค่ะความเค็มอะไรนี่ปรับระดับกันได้เองเลยเนาะแค่ช่วยไกด์ไลน์ให้เฉยๆนะแล้วก็ซีอิ๊วขาว2 3ละกัน3 ช้อนชาค่ะแล้วก็พริกไทยดำชอบมากชอบน้อยก็เต็มที่ค่ะจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักไว้แป๊บนึงนะคะค่ะหลังจากที่เราทิ้งไส้ที่เราผสมเอาไว้ประมาณ10-20 นาทีนะคะเหตุผลที่พักไส้ไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะให้กะหล่ำอะค่ะยุบตัวลงแล้วก็มันจะเข้าเนื้อกับหมูสับทำให้มันนุ่มมันเกาะติดกันแน่นได้ดีกว่าเดิมหลังจากนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำวิธีการพับเกี๊ยวกันค่ะค่ะขั้นตอนการพับเกี๊ยวนะคะแล้วก็จะมีถ้วยใส่น้ำเปล่าไว้สำหรับเหมือนกับเป็นกาวอะค่ะช่วยให้แผ่นเกี๊ยวมันติดกันแล้วก็มีถาดนะคะแล้วก็มีแป้งที่เราจะใช้โรยบนถาดนะคะก็แพรก็จะใส่ลงไปละเลงให้มันทั่วถาดเพื่อที่เราจะวางเกี๊ยวลงไปแป้งเกี๊ยวที่เราซื้อมาจากห้างแล้วก็วิธีการห่อ
ก็จะตักประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วางลงไป แล้วเราก็จะใช้มือแตะน้ำตรงขอบแล้วเราก็จะพับครึ่งลงไปแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอานิ้วโป้งกดตรงกลางไว้ก็ได้ค่ะแล้วเราก็จะจับจีบเขาแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งอุ้ยประมาณนี้แล้วก็บีบให้เขาเป็นตัวนี้อย่างนี้ค่ะแล้วก็จับเรียงเขาลงไปในถาดค่ะก็นี่นะคะคือเกี๊ยวที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมจะทำการทอดก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะไม่ต้องเยอะมากแนะนำว่าให้ใช้กระทะแบบ non stick นะก็ให้น้ำมันทั่วหลังจากนั้นเราก็จะทำการเรียงนะคะวงเราไม่แน่นเท่าไหร่เนาะวันนี้อันนี้ก็ได้อยู่ก็ใช้ไฟกลางๆค่ะสูตรเริ่มเป็นน้ำตาลแล้วนะคะก็เราก็จะใส่น้ำราดลงไปข้างบนเสียงก็จะฟูใส่ไปพอประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็จะปิดฝาหวีไฟลงหน่อยนึงเพราะว่าเราต้องการที่จะให้หมูสุกถึงข้างในนะคะแห้งจนกว่าน้ำที่เราใส่ลงไปมันจะแห้งง่ายๆก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่อาจจะยากแค่ครั้งแรกที่ทำแต่ว่าพอทำไปครั้งสองครั้งแล้วจะเริ่มเร็วขึ้นจะเริ่มคุ้นขึ้นเราจะรู้ว่าแต่ละสเต็ปที่ต้องทำเป็นยังไงบ้างเริ่มเร่งไฟขึ้นนิดนึงสังเกตดูว่าน้ำเริ่มแห้งเริ่มเป็นฟองๆแห้งเริ่มได้ที่แล้วค่ะก็เนี่ยค่ะแป้งที่เราใส่ตรงก้นเห็นไหมมันจะเป็นแบบใยๆตรงตูดกระทะนั่นแหละไหนมาเช็คขอเช็คตรงปุ๊บสีสวยแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะแล้วก็ขอแซะให้มันแล้วก็ให้รู้ว่าแบบว่าให้มันเคลื่อนไหวได้เพื่อที่เราเวลาเราคว่ำใส่จานปุ๊บมันจะออกมาเป็นมั่นใจว่าจะออกมาเป็นแผลติดๆกันนะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะวิธีการเสิร์ฟให้สวยๆเหมือนกับที่ร้านเกี๊ยวซ่าชื่อดังที่เขาทำแล้วก็ไทยก็จะมีจานขนาดพอดีกับกระทะปิดลงไปปุ๊บแล้วเราก็คว่ำกระทะแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เกี๊ยวซ่าเสร็จแล้วค่ะเกี๊ยวซ่าสวยงามสังเกตดูขอบนะเห็นไหมขอบเป็นแบบเหมือนที่ร้านเขาทำเลย
ได้มาแล้วเกี๊ยวซ่าของเรา